สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนค่ะ สูตรเค้กชิฟฟ่อนมาเบิลสูตรเค้กที่ไม่ใส่ผงฟู วิธีการทำยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อน ก็จะมีน้ำมันค่ะนำน้ำมันไปเวฟให้อุ่น เทใส่ภาชนะ แล้วก็ร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดลงไปเสร็จแล้วเราก็จะคนส่วนผสมของแป้งและน้ำมันอุ่นให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะใส่ไข่ใช้เป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวจากนั้นก็ใส่นมสดลงไปตามด้วยเกลือและกลิ่นวานิลาจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อจะใช้ไม้พายหรือว่าใช้ตะกร้อมือก็แล้วแต่ที่ถนัดเลยแต่ต้องคนให้เข้ากันจนเนียนได้แบบนี้แล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวต่อเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายโดยแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วิทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดจากนั้นก็ตีไข่ขาวต่อจนมีลักษณะเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วินาทีเพื่อเป็นการตักอากาศตักไข่ขาวที่ตีได้ส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแจ็คก็จะเทส่วนผสมนี้กลับไปในชามไข่ขาวเดิมเทส่วนผสมกลับไปแล้วก็คนตะล่อมด้วยความเบามือแจ็คใช้ไม้พายเพื่อลดฟองอากาศในส่วนผสมเมื่อคนจนเข้ากันดีจนได้เนื้อเนียนแบบนี้จะนำส่วนผสมไปแบ่งออกเป็น2ส่วนแต่ละส่วนจะได้น้ำหนักประมาณ250กรัมนำส่วนผสมส่วนใดส่วนหนึ่งมาผสมกับผงโกโก้โดยร่อนผงโกโก้ลงไปประมาณ1ช้อนชาแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันจนหมดผงโกโก้ต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมมาใส่ในถาดใช้เป็นถาด7x7x2 นิ้ววางเนยหรือน้ำมันที่ก้นถาดแล้วใส่กระดาษรองอบลงไปตักส่วนผสมใส่ลงไปทีละช้อนแบบนี้หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ลงไปทั้งหมดแล้วก็เททับอีกส่วนหนึ่งลงไปทั้งหมดก็ได้หรือจะตักเป็นช้อนใส่ลงไปแบบนี้ก็ได้เอาที่ต้องการแล้วก็ใช้ไม้คนๆเพื่อไล่อากาศและเพื่อเป็นการทำลายด้านในด้วยเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอีกครั้งหนึ่งจากนั้นนำถาดที่ใหญ่กว่ามาเทน้ำใส่ลงไปแล้วก็วางถาดเค้กลงไปในถาดน้ำแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ150องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ60นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาแล้วก็นำเค้กออกจากถาดน้ำพักเข้าไว้ให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวพอเค้กเย็นเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์กันนำเค้กออกจากพิมพ์โดยวางกระดาษด้านบนแล้วก็วางด้วยตะแกรงเพื่อไม่ให้เค้กเป็นรอยตะแกรงจากนั้นก็ยกถาดออกตามด้วยกระดาษรองอบก็จะได้เค้กเนียนๆสวยๆหอมๆแบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็มาตัดแบ่งทานได้เลยจะตัดขอบออกทั้ง4ด้านแล้วก็นำเค้กออกมาตัดแบ่งโดยตัดแบ่งออกเป็น9ชิ้นเค้กชิฟฟ่อนมาเบิลสูตรนี้เนื้อนุ่มทำง่ายเป็นสูตรเค้กชิฟฟ่อนที่ไม่ใส่ผงฟูถ้าเพื่อนๆชอบเค้กชิฟฟ่อนก็ลองทำเค้กสูตรนี้ดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ